มาครับหลังจากฝนตกเดี๋ยวผมลองอย่างตรงนี้นะครับนานละไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวซูมเลยนะครับมีตัวหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตัวกินแน่นอนนะครับต้องรอลุ้นครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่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 ครับสดๆเลยครับ